สวัสดีเพื่อนๆชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับคลิปนี้จะมาคุยเรื่องการโคลนและก็การ convert to template ใน Proxmox VE นะครับซึ่งเพื่อให้พวกเราเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วมันจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะครับก็เลยอยากมาคุยให้พวกเราเข้าใจนะครับด้านขวานี้ก็จะเป็นนะครับสภาพแวดล้อมใน Proxmox ที่พี่รักเองใช้สอนในคอร์สProxmox นะครับ Administration Installation and Administration นะครับซึ่งรายละเอียดเนื้อหานะครับที่สอนมันจะสำหรับ Membership นะครับสำหรับ Membership คนที่จะเห็นได้ก็คือจะต้องนะครับแนะนำเลยแล้วกันนะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์แบบนี้ซึ่งบนมือถือมันจะไม่มีนะครับพอเข้ามาเสร็จก็แนะนำว่าให้กดจอยตรงนี้นะครับโดยเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ Proxmox เองนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่แฟนพันธุ์แท้ขึ้นไปนะครับโดย Membership ก็50 บาทต่อเดือนสำหรับแฟนพันธุ์แท้สาวก Tech Adopt 150 บาทแล้วก็ VVIP 750 บาทนะครับก็เหมือนกับเข้ามาตรงนี้ได้เรียนเนื้อหาที่เอาจากประสบการณ์ที่เราเคยทำงานและ implement มาแบ่งปันนะครับให้เข้าใจง่ายมันจะเป็นการที่ไม่ใช่คุยเรื่องทฤษฎีแล้วก็ผ่านๆไปแต่มันจะเป็นการแนะนำนะครับจากสถานการณ์ที่อาจจะเกิดแล้วก็ที่จะได้ใช้งานจริงในนั้นมีทฤษฎีในนั้นมีวิธีการทำให้ดูก็เป็นแลบนะครับพอมันเป็นแลบมันก็กลมกล่อมทำให้คนเรียนรู้แบบ learning by doing ไปได้ซึ่งจะเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดไม่ใช่การนะครับดูคลิปเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะเรียนนะครับสมัครเป็น membership เรียนมีคอร์สเกี่ยวกับ Windows Server ด้วยในอนาคตก็จะมีคอร์สแบบนี้เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นก็เชิญชวนพวกเรามาสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับใครที่ไม่อยากเรียนก็ได้นะครับอยากสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็สามารถที่จะสนับสนุนผ่านนี่เลยฮะแฟนพันธุ์แท้นะครับ50 บาทต่อเดือนสาวก150 บาทต่อเดือนแล้วก็ VV 150 บาทต่อเดือนอย่างที่เห็นก็กดปุ่มจอยตรงนี้นะครับทำในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC ได้หมดเลยแต่รู้สึกว่าในแท็บเล็ตผมหาไม่เจอนะฝากพวกเราด้วยนะครับใครเข้ามาดูแล้วนะครับเห็นคอนเทนต์นี้น่าสนใจนะครับไม่ค่อยมีช่องอื่นทำเลยแบบพี่รักทำนะครับแบบที่พี่รักทำก็กด subscribe แล้วก็เอากระดิ่งไปแจ้งเตือนด้วยนะครับช่องเราเองก็ไม่ได้เน้นเนื้อหาที่มันเครียดมากเกินไปนะครับผมเองก็เอางานอดิเรกของตัวเองมาขึ้นไว้ในช่อง Tech Adopt ด้วยเหมือนกันนะก็เพื่อผ่อนคลายแล้วก็แน่นอนว่าก็นะครับก็มาแบ่งปันไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับเผื่อใครชอบไม่ชอบก็แล้วไปนะครับโอเคเผื่อเรื่องความบันเทิงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยครับว่าประโยชน์ของแล้วตัว Proxmox ที่พูดถึงก็คือโคลนแล้วก็ Convert to Template คืออะไรบ้างนะครับให้เป็นความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับคลิปนี้จริงจะไม่ยาวนะคลิปนี้จริงจะไม่ยาวนะครับเล่าให้ฟังนี้ครับว่าซีนาริโอในการใช้โคลนนะครับโคลนนะครับก็คือการที่พวกเรามีต้นฉบับอยู่แล้วโคลนนะครับไปใช้งานใช่ไหมครับโคลนไปใช้งานนะและอีกอันหนึ่งก็คือพวกเราเตรียมการไว้นะครับเตรียมการอย่างเช่นเตรียมการ Windows ไว้ Windows เครื่องนั้นอัปเดต Windows เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้จอยโดเมนมีโปรแกรมมีอะไรต่างที่เราต้องการติดตั้งนะเราต้องการที่จะใช้งานนะครับแล้วมีการใช้งานบ่อยๆนะมีการใช้งานบ่อยๆถ้าสมมุติว่านะครับเรามีความต้องการของ user ที่จะใช้งานในองค์กรแล้ว request มาขอเรานะครับพฤติกรรมหรือการกระทำโดยปกติคือเราจะต้องมาทำการ new VM ใช่ไหมครับหรือจะ new เป็นคอนเทนเนอร์ก็แล้วแต่เอาไปโฟกัสที่ VM นะเราโฟกัสที่ VM ไอ้แบบนี้เราจะเสียเวลาถูกไหมแบบนี้เราจะเสียเวลานะครับเราจึงหาเครื่องมือที่จะมาตอบโจทย์ว่าเราจะสบายและทำงานแบบสมาร์ทขึ้นได้ยังไงใช่ไหมนั่นแหละนะครับดังนั้นวิธีการที่เราจะใช้คือเราทำไงให้เราสามารถสร้าง operating system นะครับหรือ VMGate ที่เราจะตอบโจทย์คนขอ request ได้อย่างรวดเร็วไม่กี่นาทีได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งคำตอบนั้นก็คือที่พี่รักคุยให้ฟังนี่แหละคอนเซปต์ก็คือโคลนเอาหรือโคลนจากเทมเพลตนะครับเรามาคุยกันเลยนะเรามาลงรายละเอียดกันเลยแบบ hand on lab นี่แหละนะครับเบื้องต้นเลยนะครับถ้าใครมี Proxmox อยู่ก็เข้ามาได้เลยนะครับซึ่งใน Proxmox นะครับเมนูโคลนมันจะไม่ได้อยู่ในเลเวลของเซิร์ฟเวอร์นะมันจะไม่ได้อยู่ในเลเวลของเซิร์ฟเวอร์เมนูโคลนมันอยู่ในเลเวลของอะไร
มันอยู่ในเลเวลของ virtual machine นะครับ virtual machine นะครับดังนั้น scenario สำคัญที่สุดนะครับอย่าจำว่าพี่คลิกที่เครื่อง virtual machine อะไรต้องจำหลักการก่อนหลักการคือเราต้องการที่จะมี Windows Linux Ubuntu SUSE Red Hat อะไรก็แล้วแต่นะครับที่นะครับมีการ request บ่อยๆสเปคแบบนี้แหละนะครับอย่างเช่น RAM เท่านี้ CPU กี่คอแบบนี้นะครับดิสกี่กิกกี่เทราไบต์แบบนี้นะครับเราก็จัดเซต virtual machine ก็คือเราก็สร้าง virtual machine gate ก่อนนั่นแหละอันดับแรกนะครับเราก็สร้างก่อนนั่นแหละสเต็ปเดิมพอเราสร้างเสร็จนะครับสมมุติพี่มีตัวนี้นะครับสมมุติตัวนี้ยังไม่ใช่เป็นเทมเพลตนะครับติ้งต่างว่าพี่มี db พี่มี db ตัวนี้โทษทีเปลี่ยนใหม่พี่มีแอป1ตรงนี้นะครับพี่ต้องการที่จะให้ต้นฉบับมันก็คือเป็น Windows Server 2025นะครับมี IIS รันอยู่บนนั้นนะครับลง .NET Framework เรียบร้อยนะครับทำvariable อะไรต่างๆเรียบร้อยหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับแอปที่มีการใช้งานบ่อยๆเป็นต้นอันนี้แบบที่1หรือแบบที่2พี่อาจจะเป็น Windows Server ที่อัปเดต Windows ล่าสุดแล้วนะครับและใครจะเอาไปต่อยอดเอาไปทำอะไรก็ตามถ้ามีการ request มาพี่ก็สามารถสร้างได้อย่างรวดเร็วอันนั้นก็เป็นในแง่ของการเตรียมเทมเพลตหรือเตรียมต้นฉบับไว้ได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าถ้าสมมุติจะทำการโคลนหรือ convert to template ทำยังไงก็พวกเรามาที่ VM get เป้าหมายนะครับทำการคลิกขวาจะสังเกตว่าถ้าเราคลิกที่โหนดนะที่ compute node จะไม่มีใช่ไหมครับดังนั้นเป้าหมายก็คืออยู่ที่เรื่องของการคลิกที่ virtual machine เป้าหมายที่เราต้องการที่จะจัดการนะครับเราคลิกสักอันก่อนนะครับเราจะเห็น2ตัวนี้เห็นไหม clone convert to template นะครับคำว่า convert to template ก็คือเราต้องการให้ virtual machine state นะครับเปลี่ยนเป็น template ยกตัวอย่างง่ายๆเลยใครเคยทำ virtual desktop นะครับใครเคยเตรียมการคอมพิวเตอร์นะครับที่เราต้องการเตรียมไว้แล้วข้างในเนี่ยมันตั้งชื่อ Windows ไว้แล้วเป็นเทมเพลตไว้นะครับติดตั้ง Office ไว้แล้วติดตั้ง PDF ไว้แล้วติดตั้งแอปลิขสิทธิ์ของบริษัทไว้แล้วทำเป็นเซตเลยนะครับอาจจะบอกว่า Golden Image ที่1สำหรับฝ่ายขาย Office Image ที่1สำหรับWindows Server ไฟล์ Server สำหรับแอป SUSE สำหรับแอป Linux Ubuntu หรืออะไรพวกนี้เราจัดการเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา convert to template นะครับพอวิธีการ convert to template ก็คือเหมือนกับเครื่องนี้นะครับนี่เหมือนเครื่องนี้นะครับเราทำการ convert to template แล้วนะครับลักษณะของ template จะเป็นอย่างนี้ลักษณะของ template จะเป็นอย่างนี้นะครับรูปคอมพิวเตอร์จะแตกต่างกับข้างบนเห็นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาเสียสละสักตัวหนึ่งก่อนนะครับสมมติตัวนี้เป็น db1 เครื่องนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะต้องการให้เป็นเทมเพลตนะครับดังนั้นเนี่ยขอแก้ตรงนี้ก่อนว่าให้มันเป็นเทมเพลตตรงนี้นะครับผมบอกว่าเป็นเทมเพลตอันนี้ก็ประยุกต์ใช้กับอะไรนะที่เป็นสติ๊กเกอร์นะครับแท็กนะโอ้โหเพิ่งสอนไปนะเป็นแท็กนะครับผมก็บอกว่าไอเนี้ยเป็นเทมเพลตผมจะให้เป็นเทมเพลตวิธีการทำก็คือคลิกขวาตรงนี้แล้ว convert to template จะสังเกตนะอันนี้เป็นรูปจอนะครับนี่เป็นรูปจอ convert เลยนะครับก็ yes confirm to template ใช้เวลานิดหนึ่งนะมันก็จะมีทาร์กนะครับพอ convert to template แล้วนะครับ convert to template แล้วเนี่ยจะสังเกตว่านะครับรูปสัญลักษณ์ของ virtual machine จะเปลี่ยนไปรูปของ virtual machine จะเปลี่ยนไปทีนี้นะครับพอเราเป็นเทมเพลตแล้วสิ่งที่เราจะได้เราลองคลิกขวาดูเห็นไหมเทมเพลตนั้นจะไม่สามารถ start ได้ไม่สามารถ power on ได้เห็นไหมฮะไม่สามารถที่ power on ได้คุณเมื่อไหร่ก็ตามถูกเปลี่ยนเป็นเทมเพลตนะครับไม่สามารถที่จะ power on VM นั้นได้
VM นั้นจะกลายเป็นต้นฉบับนะครับ VM นั้นจะกลายเป็นต้นฉบับนะครับซึ่งเอาไว้รองรับการที่เราจะโคลนนั่นแหละนะที่เราจะโคลนนะครับสเต็ปที่ถูกต้องก็คือเราเตรียมเครื่องให้เป็นต้นฉบับก่อนเครื่องนั้นนิ่งแล้วไม่มีการอัปเดตอะไรแล้วและเป็นเซตที่เราต้องการเตรียมซึ่งเซตพวกนี้จะจัดเซตตามความต้องการการใช้งานในองค์กรที่มีการรีเควสต์บ่อยๆแล้วเราต้องมานั่งเสียเวลาบ่อยๆแล้วก็เตรียมเซต1เซต2เซต3อาจจะมีหลายเทมเพลตไว้ได้นะครับพอมี user request มาพี่ขอเครื่องนะครับที่ทำหน้าที่เป็น database Windows Server 2025 อัปเดตล่าสุดนะครับพร้อมติดตั้ง SQL Server แล้วนะครับให้พี่ด้วยนะใช้เวลานานไหมนะครับเราอาจจะติ้งตาม standard request เราอาจจะบอกว่าโอเคนะ SLA ถ้า request แบบนี้มานะ1ชั่วโมงแต่เราอาจจะทำแค่10นาทีก็ได้ถ้าเครื่องเราเร็วหรือน้อยกว่านั้นเสร็จแล้วก็อาจจะเผื่อสมมอบเตรียมการให้ก็เสร็จนะครับงานของเราก็จบแฮปปี้แล้วเราเองก็ไม่ต้องอะไรมากแน่นอนว่าเราจะสบายเช่นนี้ได้เราต้องเข้าใจการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ใช้วิธีการเหล่านี้นะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องดูนะว่ามีผลกระทบกับระบบอย่างไรบ้างเป็นต้นนะครับโอเคสมมติเราได้เทมเพลตอย่างนี้นะครับพอเทมเพลตนี้ปุ๊บเราก็ทำการโคลนนี่คือการโคลนเองเนี่ยนะครับมี2แบบเห็นไหมครับลิงก์โคลนกับฟูลโคลนลิงก์โคลนก็คือ virtual machine นะครับตัวต้นฉบับนะครับกับตัวใหม่จะมีความเกี่ยวข้องกันนะจะมีการเกี่ยวข้องกันนะครับใครสนใจลงรายละเอียดก็นะครับคุณสามารถเข้ามาในเว็บไซต์ Proxmox แล้วก็ไปเรียนเรื่อง VM template and clone ได้นะครับ VM template and clone ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวในคอร์ส Proxmox อันนี้ผมจะอธิบายละเอียดมากขึ้นกว่านี้แต่หลักการที่อธิบายเท่านี้ก็เพียงพอนะจริงๆ Link Clone หรือ Full Clone นะครับตรงนี้ถ้า Full Clone ก็คือต้นฉบับถูกโคลนออกไปเป็นเครื่องใหม่ 100% แน่นอนว่ามันจะใช้พื้นที่นะครับเยอะหน่อยเพราะสมมุติต้นฉบับมี100กิกโคลนไปอีก1เครื่องก็ต้องเสียพื้นที่200กิกนะครับเพราะอิสระเท่ากันแต่ถ้าลิงก์โคลนก็คือต้นฉบับ100กิกโคลนปุ๊บนะครับวิธีการโคลนมันก็จะมีอะไรก็ตามที่มีส่วนเหมือนมันจะลิงก์ไปมันจะมีค่า config link แล้วก็กลับมาใช้ข้อมูลที่เป็น virtual disk เดิมนะครับนี่ที่เขาอธิบายตรงนี้นะที่เป็น link clone นะครับเนี่ย link clone link clone นะครับ VM require less disk space จะใช้พื้นที่น้อยสำหรับ VM ที่มันเกิดขึ้นใหม่นะครับbut cannot run without access the base VM ถ้า base VM ดันพังดันหายหรือคุณไปลบมันพังทั้งหมดนะครับ Link Clone นะครับก็จะดีตรงนี้แหละนะครับแต่คุณก็ต้องเก็บต้นฉบับเนี่ยอย่าง DB1 เนี่ยคุณจะไปลบต้นฉบับไม่ได้นะครับเพราะมันจะไปดึงเอาดิสนะครับตั้งแต่วันที่มันโคลนนั่นนะดิสอย่างเช่นเรามีโคลนสเตตก็คือ OS สำเร็จแรงต่าง success state นั้นเนี่ยนะครับแล้วมันก็ยังใช้เบสตรงนั้นในการ boot on Windows เวอร์ชันนั้นออกมาและมีส่วนต่างที่มันก็จะเก็บก็คือความต่างของนั้นก็จะเป็นดิสชุดใหม่แต่ดิสชุดเก่ายังคงใช้อันนี้คือข้อดีก็คือเซฟสเปซของดิสแต่ข้อเสียคือต้นฉบับต้องอยู่นะครับถ้าคุณมีการโคลนเยอะนะครับแล้วมีลิงก์โคลนเยอะๆมันก็มีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับใน Proxmox เองผมเองก็โคลนเช่นเดียวกันแต่เพื่อให้ง่ายในระยะแรกผมก็ใช้ฟูลโคลนก่อนระยะหลังก็ค่อยเปลี่ยนไปเป็นลิงก์โคลนซึ่งลิงก์โคลนบางทีเนี่ยผมต้องการที่จะตัดความยุ่งยากผมก็ไม่ใช้นะครับไม่ใช้นะอันนี้ก็พวกเราไปดูกันนะว่าพวกเราจะใช้โคลนแบบไหนนะครับนะซึ่งสามารถทำงานใน raw disk ก็ได้ qcount2 ก็ได้ vmdk format นะครับซึ่งอยู่บน local storage หรือว่า NFS storage ก็ได้ตรงนี้นะครับเนี่ยหรือ LVM หรือ ZFS ได้หมดนะครับถ้าคุณมีการโคลนเยอะๆนะครับ storage ของคุณเนี่ยผมว่าควรจะแยกเหมือนกันนะครับ storage ของคุณเนี่ยนะครับ target storage หรือพวกนี้นะครับคุณก็ควรจะแยกเหมือนกันนะถ้าเป็น full clone ใช่ไหม
ฟูลโคลนก็คือตรงนี้นะครับมันก็จะนั่นเลยนะครับก็โคลนจะเร็วหรือจะช้านะครับก็ขึ้นอยู่กับดิสของคุณเดี๋ยวเรามาลองโคลนดูนะครับถ้าไม่จบเนี่ยไม่เป็นไรนะอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะโชว์คอนเซ็ปต์ให้ดูนะครับ db s นะครับ sql 1สมมุตินะครับไม่มีนะไอ้ตรงนี้เป็นตรงนี้ก็เป็น DMID 106ระบบเรียง target storage นะครับ target storage ถ้าจะให้ดีในเชิงดีไซน์นะครับตอนที่คุณทำเทมเพลตผมก็แนะนำว่าให้คุณแยก storage สำหรับเทมเพลตออกไปนะครับดังนั้นการดีไซน์นี่สำคัญนะครับคุณก็ควรจะแยก storage ออกไปนะครับให้เป็นต้นฉบับแล้วพอโคลนมาคุณก็มาโคลนไว้ที่ production data store นะครับหรือ production disk ก็ว่ากันไปนะครับคุณจะใช้ format อะไรนะครับอันนี้มันก็ต้นฉบับเลยแล้วก็กดโคลนนะครับให้กดโคลนเลยนะก็จะได้ VM นะครับจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับที่นะครับ performance ของเซิร์ฟเวอร์นะถ้าตรงนี้ก็เป็นเทมเพลตเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณจะโคลนก็เช่นเดียวกันก็หลักการโดย default มันจะขึ้นมาเป็นลิงก์โคลนนะเห็นไหมโหมดลิงก์โคลนนะครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกนะแอปเซิร์ฟนะครับ11สมมติตั้งชื่อแบบนี้แหละนะครับเลือก Resort Pool ได้ไหมไม่มีเลือกอะไรได้บ้างหลังจากทำลิงก์โคลนจะเลือกอะไรไม่ได้เห็นไหมฮะลิงก์โคลนไม่สามารถที่จะเลือก Target Storage ได้นะไม่สามารถเลือกได้ยกเว้น Full Clone ครับโคลนไปเลยนะครับให้เห็นในแล็บนี่แหละนี่น่าจะเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมลิงก์โคลนใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับแค่แป๊บเดียว105ตอนนี้103นี่ยังมี1 job นะครับที่รันอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วแต่103ยังโคลนอยู่สินะครับเนี่ย103ยังโคลนอยู่ลักษณะคือ transfer นะครับเขาบอก160กิกมันก็จะ transfer 160กิกโอเคไหมเรื่อยๆจนกระทั่ง success นะครับก็ต้องรอให้เสร็จถึงจะใช้งานได้105เมื่อสักครู่แอป11ใช่ไหมครับอันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้เสร็จแล้วเพราะมันเป็นโคลนแบบลิงก์โคลนมันจะใช้เวลาน้อยอันนี้มันผมไม่แน่ใจว่ามันมี OS หรือเปล่านะครับมี OS ที่บอกว่าเป็นซูซี่ข้างในนี้จำไม่ได้ว่า OS คืออะไรนะพอเทสไว้อยู่เหมือนกันก็นะครับสรุปว่าลิงก์โคลนเร็วกว่าเยอะแต่ต้นฉบับคุณต้องยังคงรักษาไว้ให้ดีนะครับดังนั้นถ้าคุณทำลิงก์โคลนดิสชุดที่เก็บบนลิงก์โคลนก็ต้องดีไซน์เป็นเลทนะครับเลท ZFS อะไรพวกนี้ก็ได้อย่าดีไซน์เป็นซิงเกิลดิสนะครับเพราะมันรับงานคือคนอื่นเนี่ยจะมาดึงต้นฉบับแล้วไปเขียนไปอ่านด้วยในการบูตอะไรพวกนี้นะครับเรามาดูซิว่าถ้าในมุมของลิงก์โคลนตรงนี้นะครับดิสมันจะเป็นยังไงฮาร์ดแวร์ดิสมันจะเป็นยังไงดิสมันจะบอกเลยครับว่าเราใช้107ก็จริงเห็นไหมครับเบส104เห็นไหมมันจะเขียนว่าเบส104ดิส0แล้วก็ /vm 107 disk size 160 กิกเห็นไหมนี่คือโคลนที่มันเป็นโคลนแบบลิงก์โคลนมันจะต่างนะครับเรามาดูนะไอ้พวกนี้นะครับ103ใช่ไหมกำลังทำอยู่ใช่ไหม103เนี่ยที่มันกำลังโคลนมันก็จะเป็นดิสเห็นไหมครับเนี่ย103ไม่ใช่ไอ้ที่เรากำลังโคลนนี่คือเราโคลนเสร็จแล้วใช่ไหม105เราโคลน105แล้วเมื่อสักครู่เราโคลน105เพื่อให้ได้106เนี่ย db sql 1เห็นไหมครับเนี่ยจะสังเกตดิสนะให้พวกเราดูดิสนะครับดิสมันก็คือ
เนี่ยมันก็จะเป็น106เลยมันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะครับกับดิสต้นฉบับนะก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูน่าจะเกิดประโยชน์นะครับหลังจากที่โคลนเสร็จนะครับเราก็เปิดได้ปกตินั่นแหละนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะทำนะครับก็คือถ้าเป็น Windows เองเนี่ยต้องไปเคลียร์ SSID ให้แตกต่างเคลียร์ SSID ให้แตกต่างนะครับเนี่ยก็การใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินั่นแหละนะหลังจากบูตขึ้นมาสมมติอันนี้เป็น Windows นะรู้สึกว่ามันเป็น Windows มันไม่ใช่ Ubuntu ถ้าจำไม่ผิดนะการโคลนเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเลยแต่ว่าระบบปฏิบัติการที่ผมเซตไว้ตอนนั้นที่เตรียมไว้นะครับจำไม่ได้แล้วข้างในมันคืออะไรเหมือนกันมันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่เมื่อโคลนเสร็จใช้งานได้ 100% อย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าพวกเราจะไปทดลองดูแล้วก็แอพพลายใช้งานในการทำงานจริงๆได้ประโยชน์นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ